เหมือนกันกับคนนะครับที่จมน้ำแม่น้ำโขงนะครับแต่เมื่อเรามารู้จักกับพระองค์เจ้าพระองค์ได้นำเราจากนะครับชีวิตที่ตายแล้วให้เรามีชีวิตใหม่นะครับ That's what Jesus has done for us, and we need to be excited about our witness for Christ, and we need to tell everyone what He has done for us, and we need to live in such a way that people look at us and they see the difference that He's made in our lives. นะครับเมื่อพี่น้องที่บ่เชื่อในพระเจ้ามองชีวิตของเราเขาเห็นไหมที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเขาเห็นอะไรนะครับ We need to, without shame, proclaim the life that Jesus has given to us. นะครับเราต้องประกาศพระองค์เจ้าโดยที่บ่มีความละอายในชีวิตของเรา We should never apologize or be afraid of that wonderful gift that Jesus has given us. เราบ่ควรที่จะละอายในสิ่งเหล่านั้นนะครับในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเรา We should never be afraid that we might offend someone by sharing that gift with them. นะครับเราแบ่งปันพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเขาไม่กลัวว่าเขาจะสะดุดนะครับ Do you think Lazarus went around apologizing for the gift that Christ gave him? นะครับเราบุคคลที่จะขอโทษนะครับที่เรามาเชื่อในพระเจ้าลาซารัสนะครับที่พระเจ้าได้ฟื้นเขาจากความตายเขาดีใจไม่ได้เสียใจนะฮะเขาไม่ได้เสียใจเขาไม่ได้ขอโทษที่พระเจ้าได้ช่วยเขา Do you think he was ashamed of the fact that he was alive? พี่น้องลาซารัสเป็นผู้ที่ละอายไหมที่จะบอกเล่าให้คนอื่นฟังในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำ No, he was proud to show everyone and to tell everyone about the difference that Jesus had made in his life. นะครับแต่ลาซารัสเป็นผู้ที่ดีใจที่ได้สามารถที่จะได้บอกกับคนอื่นในสิ่งที่พระเยซูได้ทำในชีวิตของเขา So if we're going to be committed to the right things, we must be committed to serving the way Martha served and sharing the way Lazarus shared. นะครับฉะนั้นเราก็ควรที่จะเป็นเหมือนมาธารับใช้ด้วยความรักนะครับแล้วแบ่งปันเหมือนลาซารัสนะครับ And the third thing we must be committed to that we find in the scripture is that we need to be committed to sacrificing like Mary. นะครับสุดท้ายนะครับเราควรที่จะเป็นผู้เสียสละเหมือนกันกับมารี In verse 3 it says, Then Mary took a pound of very costly oil of spikenard, very costly perfume, and she anointed the feet of Jesus, wiped it with her hair, and the house was filled with the fragrance of the oil. นะครับในข้อที่3กล่าวถึงมารีนะครับได้นำสิ่งที่มีค่านะครับก็คือน้ำหอมสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตของเขาแล้วก็เทนะครับล้างเท้าของพระเยซูแล้วก็เอาผงของหน้าแต่เช็ดนะครับเท้าของพระเยซู It says she took a pound of something that was very expensive, something that would have cost in those times nearly a year's wages for an individual, and she broke it and she poured it over Jesus. นะครับเป็นมูลค่านะครับรายได้1 ปีนะครับเขาได้นำสิ่งเหล่านั้นมาเพื่อถวายพระองค์ She took it and she broke it open without regard for what it was costing her, and she poured it over Jesus' head so that it ran even down to his feet. นะครับดังนั้นเขานำสิ่งเหล่านั้นเทเพื่อถวายบูชาพระเยซูคริสต์เจ้านำสิ่งที่มีค่านะครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอีกแล้วแล้วก็มาถวายแต่ต้องนำสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามี And that's what it means to sacrifice for Christ, giving of ourselves in such a way that we do not consider the cost. นะครับเราต้องเป็นผู้ที่ยอมที่จะสละในสิ่งที่อาจจะมีผลต่อชีวิตของเรามีผลกระทบการรับใช้พระเจ้านะครับที่ไม่มีผลกระทบต่อชีวิตของเราไม่ทำให้เรานั้นเสียเปรียบสูญเสียอย่างไม่มีค่าแต่ที่มีค่าก็คือเมื่อนะครับสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบต่อเราเราก็รู้ว่ามีค่าแน่นอนการรับใช้พระเจ้า And we see in the scripture that she didn't stop there. It says that she actually, after she poured the perfume, took her hair down, got down and dried his feet with her hair. นะครับเขาเอาผง
แล้วก็เขาก็เช็ดเท้าของพระเยซูนะครับ That is humbly coming before the one to whom we owe absolutely everything. It's saying it's yours. นะครับเขายอมที่จะถวายไม่ใช่แค่สิ่งของที่มีค่าแต่ยอมที่จะถวายชิ้นส่วนของตัวเขาเองก็คือผมนะครับผมของเขาสำหรับผู้หญิงนะผมมีค่าทำให้เขาสวยเขายอมที่เสียสละความงามของเขานะครับชิ้นส่วนของเขาในการที่จะปฏิบัติพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ It's saying here's everything I have, even my pride and my dignity. นะครับก็คือผมของผู้หญิงนะครับก็คือเป็นสิรินะครับที่ทำให้เขาสวยงามแต่เขายอมที่จะสละความสวยงามของตนเองสละเกียรติศักดิ์ศรีของการเป็นผู้หญิงนะครับเพื่ออะไรเพื่อรับใช้พระเจ้า And I know that giving absolutely everything to Christ is difficult. It's hard to do. But the fact is, it is no more, absolutely no more than He deserves. นะครับดังนั้นการที่มารีได้ทำนะครับก็คือแสดงถึงที่พระเยซูคริสต์เจ้าสมควรนะครับที่จะได้รับจากเราเพราะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอีกแล้วสิ่งที่เป็นเศษนะครับสิ่งที่เหลือแล้วเศษก็คือเหลือนะกินข้าวก็เหลือกินเนาะมาถวายพระเยซูไม่ต้องการอีกแล้วเอาพระเยซูไม่ใช่แต่เอาสิ่งที่มีค่าต่อเราจริงๆเพื่อถวายพระเยซูนั้นเขาเรียกว่าถวายบูชาอย่างเสียสละ Giving everything we have is really very little considering what He has done for us. He gave us life when we were dead. นะครับทำไมเราทำเพราะว่าบุญคุณของพระเจ้าหรือพระมหากรุณาธิคุณที่พระเจ้าได้มอบชีวิตของพระองค์ให้กับเราแล้วนี่ก็คือถวายคืนให้กับพระองค์แสดงความรักความกตัญญูต่อพระเจ้า He gives us strength and hope to face each day. นะครับพระองค์จะมอบให้คืนให้กับเรากำลังความหวังที่เราต้องการที่จะเผชิญหน้ากับทุกวันนะครับ He has given us the world that we live in. พระองค์ได้จัดเตรียมโลกที่เราอาศัยอยู่นะครับให้เป็นที่อยู่อาศัยให้กับเรา He's given us the family that we love and the job that we work at. พระเจ้าคืนให้กับเราครอบครัวนะครับที่อบอุ่นพระเจ้าคืนให้เรานะครับการงานรายได้ที่จำเป็นต้องเลี้ยงชีพ He has given us the very air that we breathe. Jesus has given us everything. นะครับเพราะนั้นพระองค์ได้มอบให้กับเราอากาศนะครับที่เราหายใจพระเจ้าได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา And that should motivate us to give 100% of our lives back to Jesus. ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ที่พระองค์ได้ทำให้กับเรานะครับควรเหตุให้เราทราบซึ้งเหตุให้เราทราบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณที่เราต้องถวายต่อพระเจ้านะครับทุกสิ่งทุกอย่าง He gave His all and deserves nothing less in return, and that should motivate us to hold nothing back. ครับเราควรที่จะนะครับยึดในสิ่งใดๆเลยแม้กระทั่งชีวิตของตัวเราเองเราต้องพร้อมเสมอที่จะถวายนะครับพระองค์เจ้า So we must serve like Martha, share like Lazarus, and sacrifice like Mary. นะครับดังนั้นเราก็ทำอะไรเราปฏิบัติรับใช้เหมือนมาธาแบ่งปันเหมือนลาซารัสนะครับแล้วก็สุดท้ายมารี Sacrifice. โอเคนะครับต้องเสียสละเหมือนมารี This would be a good place to end the sermon, but the scripture goes on, and it shows us some individuals that we must not be like. ครับเราควรเป็นเหมือนคนดังกล่าวแต่พระเจ้านะครับพระคัมภีร์ได้เตือนไม่ควรเป็นเหมือนใคร It shows us some things that we need to cast out of our lives. นะครับไม่ควรเป็นเหมือนคนดังกล่าวคนนี้นะครับเราต้องไม่นำมาเป็นตัวอย่างในชีวิตของเรา So we need to ask ourselves the questions: What should I cast off? เราต้องทิ้งนะครับในสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องอยู่ห่างไกลสิ่งเหล่านี้ In verses 4